ตัวที่1เกือบไม่ได้โดนชะโดลากไปต้องลงไปงมรอบ2ตัวที่2ก็เลยรีบลงไปส่วนชะโดนี้มองข้างบนตัวเล็กๆก็ใหญ่เหมือนกัน1 2 ทีครับนี่ไปช่างดู3 ตัวจับก็จับจะได้นะ3 โล 3 ตัว3 โล 3 ตัวตัวละโลโอ้เมื่อปิดมือจับปลาชะโดดูโอยิงดิโอ้ปากกว้างมาก